สวัสดีครับค่ะสวัสดีคุณครูปลายทางนักเรียนปลายทางนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5วันนี้พบกับครูวัฒนาโพธิวงศ์และคุณครูอีกหนึ่งท่านค่ะสวัสดีครับครูชื่อครูโอครูชลภักคงกำเนิดนะครับแล้วก็นักเรียนสังเกตไหมคะว่าวันนี้ครูบอมและครูโอนะคะมีการเปลี่ยนตำแหน่งยืนนะคะนั่นหมายความว่านักเรียนนะคะเรียนบทเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5ผ่านไปแล้ว1หน่วยการเรียนรู้นะคะวันนี้นักเรียนจะเริ่มเรียนที่หน่วยการเรียนรู้ที่2กับคุณครูบอมนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของวรรณคดีเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังค่ะไปดูรูปภาพพร้อมๆกันเลยดีไหมคะดีครับค่ะเดี๋ยวมาดูรูปภาพไปพร้อมกันเลยค่ะต่อไปนะคะครูบอมขึ้นหัวข้อไว้ว่าเรื่องรอบรู้หนูตอบได้แสดงว่าจะต้องเป็นเรื่องที่เราเคยเห็นนะคะหรือเป็นรูปภาพที่นักเรียนเคยเห็นนะคะพร้อมหรือยังคะครูโอพร้อมแล้วครับนักเรียนปลายทางคะรูปภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะนักเรียนคิดว่าเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไรคะระหว่างนี้นะคะถ้านักเรียนคนใดทราบคำตอบแล้วนะคะยกมือตอบกับคุณครูปลายทางได้เลยนะคะคุณครูโอคะครับภาพที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียนปลายทางสามารถตอบได้เลยนะครับซึ่งภาพที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ครูโอคิดว่าเป็นภาพของหอยสังครับนักเรียนปลายทางคิดเห็นเหมือนครูโอไหมครับเป็นภาพของหอยสังนะคะใช่ครูโอครับคะแล้วก็ถ้าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราจะพบเจอหอยสังได้ที่ใดบ้างคะถ้าในชีวิตประจำวันจากประสบการณ์ของครูโอนะครับครูโอจะพบเจอหอยสังในงานพิธีหนึ่งซึ่งเป็นพิธีสมรสนะครับมงคลสมรสนะครับนักเรียนก็คือการแต่งงานนั่นเองเขาก็จะมีในตอนพิธีที่ว่ารดน้ำสังนะครับก็คือจะใช้สังตัวนี้แหละครับใส่น้ำแล้วรดให้กับคู่บ่าวสาวครับครูบอมนั่นแสดงว่าขั้นตอนของการรดน้ำสังในพิธีมงคลสมรสเนี่ยก็คือเป็นหอยสังใช่ไหมคะใช่ครับแล้วหอยสังเนี่ยค่ะรูปที่เราเรียนเรากำลังดูเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้อย่างไรคะนักเรียนปลายทางนึกได้ไหมครับไหนใครสามารถเชื่อมโยงได้บ้างยกมือขึ้นตอบเลยครับสำหรับครูโอนะครับครูโอมองว่าการที่เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับหอยสังในวันนี้น่าจะเป็นเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังทองที่นางจันเทวีใช่ไหมครับครูบอมนางจันเทวีเนี่ยได้ประสูตินะครับพระโอรสออกมาเป็นหอยสังจากนั้นนะครับก็ถูกขับไล่กันหรือเรียกว่าเนรเทศนะครับออกจากเมืองครับครูบอมถูกไหมครับถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรอยู่ในหอยสังนะคะสิ่งที่อยู่ในหอยสังนะคะปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งนะคะก็คือพระสังนั่นเองค่ะต่อมานะคะนักเรียนมาดูประโยคนี้พร้อมๆกันนะคะนางจันเทวีประสูติพระโอรสเป็นหอยสังจึงถูกขับออกจากเมืองคุณครูโอคะครับครูบอมรู้สึกว่ามันยังมีคำที่ครูบอมไม่ค่อยเข้าใจความหมายก็คือคำว่าประสูติกับคำว่าพระโอรสคุณครูโอช่วยอธิบายความหมายของคำได้ไหมคะช่วยได้ครับนักเรียนครับก่อนที่ครูโอนั้นจะได้อธิบายความหมายของคำทั้งสองที่ครูบอมไม่เข้าใจนะครับนักเรียนลองช่วยครูโอก่อนได้ไหมไหนใครช่วยได้บ้างยกมือขึ้นสูงหลายคนเข้าใจนะครับเพราะว่าเราเรียนเรื่องคำราชาศัพท์มาแล้วจากการเรียนเรื่องคำราชาศัพท์มานั้นหลายคนอาจจะบอกได้ว่าประสูติแปลว่าอะไรพระโอรสแปลว่าอะไรนะครับตอบได้แล้วบ้างยกมือขึ้นครับหลายคนตอบได้เก่งมากๆครับนักเรียนปรบมือให้เพื่อนด้วยนะครับซึ่งคำว่าประสูติแปลว่าเกิดครับครูบอมและคำว่าพระโอรสแปลว่าลูกชายครับถ้าประสูติแปลว่าเกิดแล้วพระโอรสแปลว่าลูกชายนั่นหมายความว่านางจันเทวีเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นหอยสังใช่ไหมคะก็เลยทำให้นางจันเทวีเนี่ยถูกขับไล่ออกจากเมืองนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องการอธิบายความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนก่อนอื่นที่เราจะเริ่มเรียนนะคะนักเรียนจะต้องรู้จุดประสงค์ในการเรียนรู้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะก็คือ
ข้อที่1นักเรียนบอกความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนได้ เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องบอกได้ว่าคำศัพท์ในเรื่องมีคำว่าอะไรบ้าง พร้อมทั้งบอกความหมายของคำนั้นๆได้ค่ะ จุดประสงค์ข้อที่2คืออะไรคะครูโอครับจุดประสงค์ข้อที่2นะครับนักเรียนก็จะต้องรวบรวมคำศัพท์นะครับในบทเรียนนะแล้วก็อธิบายความหมายให้ถูกต้องด้วยนะครับนักเรียนและข้อที่3นะครับนักเรียนจะต้องอะไรเอ่ยข้อที่3ข้อที่3เช่นเคยนะคะนักเรียนจะต้องมีมารยาทในการอ่านด้วยนะคะครับต่อไปเราจะมาอธิบายคำศัพท์ในบทเรียนร่วมกันคุณครูโอช่วยอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการอธิบายความศัพท์ในบทเรียนได้ไหมคะได้ครับนักเรียนครับการอธิบายคำศัพท์ในบทเรียนนั้นนะครับก็จะมีหลายประเด็นนะครับแต่ประเด็นหลักที่นักเรียนจะต้องรู้และศึกษานะครับข้อที่1นักเรียนจะต้องอ่านสำรวจคำให้ได้ในการอ่านสำรวจคำนั้นสมมุติว่านักเรียนไปเจอเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะมีข้อความที่ขนาดสั้นหรือขนาดยาวหรือเป็นเรื่องต่างๆที่นักเรียนเจอในบทเรียนนะครับนักเรียนต้องอ่านสำรวจคำนะครับค้นหาความหมายก่อนว่าคำในข้อความในเรื่องนั้นนะครับมีคำว่าอะไรบ้างนะครับต่อมานะครับรวบรวมคำศัพท์เมื่อนักเรียนอ่านสำรวจคำแล้วนะครับนักเรียนสงสัยว่าคำนี้ยังไม่เข้าใจบางคำอาจจะเป็นคำศัพท์ใหม่นักเรียนไม่เข้าใจความหมายนักเรียนก็จะเป็นที่จะต้องรวบรวมนะครับด้วยการจดบันทึกนะครับนักเรียนข้อที่3การค้นหาความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนนั้นถ้านักเรียนมีหนังสือเรียนนักเรียนอาจจะสามารถเปิดหาท้ายเล่มได้หรือถ้านักเรียนไม่มีหนังสือนักเรียนมีแค่คำศัพท์อยู่เดียวๆเนี่ยนักเรียนสามารถเปิดค้นหาความหมายในพจนานุกรมนั่นเองครับนักเรียนซึ่งพจนานุกรมเนี่ยก็จะมีการอธิบายความหมายของคำศัพท์ไว้นะครับนักเรียนสามารถสืบค้นได้และสุดท้ายเมื่อนักเรียนได้คำศัพท์นักเรียนค้นหาความหมายถูกแล้วนักเรียนก็จะต้องถอดคำประพันธ์ซึ่งคำศัพท์เนี่ยอาจจะไปปรากฏในบทร้อยกลองในคำประพันธ์ต่างๆแล้วนักเรียนนะครับก็สามารถถอดความหมายของคำประพันธ์ได้นักเรียนครับถ้าไม่มีพจนานุกรมถ้าไม่มีหนังสือเรียนที่เป็นส่วนอธิบายความหมายนักเรียนสามารถคาดเดาความหมายของคำศัพท์จากบริบทและแวดล้อมในประโยคได้ด้วยนะครับนักเรียนค่ะต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมเราถึงต้องเรียนเรื่องการอธิบายความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนนะคะสำหรับข้อที่1ก็คือทำให้เรานะคะเข้าใจความหมายของคำเพราะว่าคำในบทเรียนนะคะเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังเนี่ยเป็นบทร้อยกลองแล้วก็ส่วนมากมีคำราชาศัพท์อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องเข้าใจความหมายของคำนะคะจึงจะเข้าใจเรื่องได้นะคะต่อมานักเรียนเห็นไหมคะว่ามีความเกี่ยวข้องต่อเนื่องกันคือถ้าเราเข้าใจความหมายของคำก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะและสุดท้ายนะคะการอธิบายความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนถ้าเราอธิบายคำได้นะคะก็จะสามารถอ่านเรื่องได้ถูกต้องนะคะแล้วก็อ่านได้อย่างรวดเร็วค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าครูบอมจะให้นักเรียนทำอะไรนะคะครูบอมตั้งชื่อไว้ว่ารู้คำรู้ความหมายครูโอคะครับครูบอมนะคะมีคำมา4คำแล้วก็มีความหมายมาอีก4ความหมายนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองจับคู่กันนักเรียนยังไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะตอบถูกหรือตอบผิดครูบอมนำมาให้นักเรียนลองเล่นเพื่อที่จะรู้ว่าความหมายของแต่ละคำมีความหมายว่าอย่างไรนะคะโดยรอบนี้นะคะจะให้ครูโอเนี่ยลองจับคู่ให้นักเรียนดูก่อนนะคะคุณครูโอคะคำศัพท์ที่ครูบอมนำมามีคำว่าอะไรบ้างคะมีดังนี้นะครับคำแรกกำดัดคำที่2ชลาลัยคำที่3บังเกิดและคำที่4สงกาครับนักเรียนนักเรียนสามารถอ่านพร้อมกันได้อีกครั้งนะครับนักเรียนอ่านครับคำแรกเสียงดังๆครับคำที่2คำที่3และคำที่4ครับครูบอมค่ะนักเรียนปลายทางของเรานะคะอ่านออกเสียงดังมากได้ยินเสียงมาถึงห้องเรียนต้นทางเลยนะคะเดี๋ยวดูความหมายดีกว่านะคะดูคำไปแล้วมาดูความหมายความหมายนะคะมีคำว่าเกิดมีคำว่าความสงสัยมีคำว่ากำลังรุ่นและคำว่าแม่น้
นักเรียนลองทายนะคะว่าคำแรกคำว่ากำดัดจะมีความหมายว่าอะไรนะคะ ให้เวลาคิด10 วินาทีค่ะ ครูบอมครับ ค่ะ นักเรียนสามารถเปิดดูความหมายในหนังสือเรียนหรือในพจนานุกรมได้ไหมครับ ได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนมีพจนานุกรมหรือหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนักเรียนจำได้ไหมคะว่าครูบอมเนี่ยย้ำนักเรียนเสมอเลยว่าให้เตรียมหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำมาในทุกๆคาบนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเปิดดูความหมายได้ตอนนี้เลยนะคะคุณครูโอคะ ครับ คำว่ากำดัดเนี่ยจริงๆแล้วหมายความว่าอะไรคะ นักเรียนครับ ถ้าครูโอตอบผิดจะอายนักเรียนปลายทางนะครับเนี่ยในฐานะที่เป็นครูภาษาไทย แต่ครูโอนะครับจากประสบการณ์ครูโอ ค่ะ ก็ได้อ่านเรื่องนี้มาก่อนแล้ว ครูโอขอตอบว่ากำดัดแปลว่ากำลังรุ่นครับ กำดัดแปลว่ากำลังรุ่นนักเรียนมาดูว่าครูโอตอบถูกหรือไม่นะคะดูพร้อมกันเลยค่ะถูกต้องนะคะกำดัดแปลว่ากำลังรุ่นนะคะ ต่อมาดูคำว่าอะไรคะครูโอคำที่สอง ชลาลัยครับ ชลาลัยคำนี้มีความหมายว่าอย่างไรคะครูโอ ชลาครูโอพิจารณาจากคำว่าชลาก่อนชลาหรือชอช้างลอลิงที่อ่านว่าชนเนี่ยเหมือนกับชื่อครูโอชนละพักซึ่งครูโอรู้ว่าชนเนี่ยแปลว่าน้ำครูโอจึงขอคาดเดาความหมายว่าชลาลัยแปลว่าแม่น้ำครับ เดี๋ยวนักเรียนปลายทางมาดูพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้นักเรียนปลายทางอย่าลืมนะคะว่าจะต้องเล่นกิจกรรมและตอบคำถามไปพร้อมๆกับครูบอมและครูโอนะคะมาดูพร้อมกันชลาลัยแปลว่าแม่น้ำนะคะ ต่อไปคำว่าที่3คำว่าบังเกิดนะคะ นักเรียนลองค่อยๆเปิดท้ายเล่มดูนะคะว่าคำว่าบังเกิดเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะครูโอคะคำว่าบังเกิดเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรคะ ตอนนี้ก็เหลือ2คำนะครับ ค่ะ ก็คือคำว่าเกิดและความสงสัยครูโอขอคาดเดาจากตัวคำศัพท์นะครับ มีคำว่าเกิด และครูโอก็คิดว่าความหมายนั่นก็คือน่าจะเป็นคำว่าเกิดครับ เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะถูกต้องนะคะ ถ้านักเรียนปลายทางคนไหนตอบถูก3คำแล้วนะคะปรบมือให้ตัวเองได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนตอบถูก3คำนั่นหมายความว่าคำสุดท้ายนักเรียนจะต้องทำไมคะครูโอ ตอบถูกแน่ๆเลย ใช่เลย เพราะว่ามันเหลือเพียง1คำตอบเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าสงกาจึงแปลว่า ความสงสัยนะคะแต่ว่าคำยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เป็นการทบทวนดูอีก4คำดีกว่าค่ะว่า4คำที่ครูบอมนำมานะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนปลายทางอ่านพร้อมครูโอนะครับคำแรกกองกูลคำที่2บุญญาธิการคำที่3อาจีนและคำสุดท้ายอางขนางคำนี้อ่านว่าขนางนะครับนักเรียนซึ่งเป็นอักษรนำนั่นเอง ค่ะ เมื่อนักเรียนดูคำศัพท์ของฝั่งครูโอแล้วนะคะ ต่อไปมาดูความหมายฝั่งของครูบอมนะคะ มีความหมายว่าอายขวยเขินนะคะ เป็นปกติเสมอ3นะคะ ความหมายที่3คือ บุญที่ได้กระทำไว้มากยิ่ง และความหมายที่4คือกองไฟค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะ คือให้นักเรียนจับคู่คุณครูโอคะคุณครูโอคิดว่าคำว่ากองกูลเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรคะ จากประสบการณ์เดิมนะครับ ที่ครูโอได้รู้ว่ากูลเนี่ยแปลว่าไฟ เพราะฉะนั้นกองกูลก็น่าจะแปลว่ากองไฟขอสรุปเป็นกองไฟครับครูบอม เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำตอบของครูโอเนี่ยจะถูกหรือไม่นะคะดูเฉลยพร้อมๆกัน เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะต่อไปคำที่2ค่ะคำว่าบุญญาธิการนักเรียนปลายทางของครูบอมคิดว่าคำว่าบุญญาธิการเนี่ยจะแปลว่าอะไรคะ นักเรียนสามารถตอบมาได้นะครับสำหรับครูโอแล้วนะ บุญญาธิการเนี่ยครูโอสังเกตที่คำแรกก่อนคำว่าบุญนะครับ แล้วครูโอก็ไปเปรียบเทียบกับความหมายนะครับตอนนี้เหลืออยู่3ความหมายที่เป็นตัวเลือกครูโอมองว่าบุญที่เป็นคำศัพท์กับบุญที่เป็นความหมายเนี่ยตรงกันครูโอจึงขอสรุปว่าบุญญาธิการแปลว่าบุญที่ได้กระทำไว้มากยิ่งครับครูบอมค่ะสำหรับในข้อนี้นะคะครูบอมมองเห็นว่าครูโอเนี่ยดูคำแล้วก็ดูบริบทของคำใช่ไหมคะเพราะคำศัพท์มีคำว่าบุญและความหมายก็มีคำว่าบุญทั้งที่เห็นนักเรียนเห็นไหมคะ
คุณครูโอไม่มีหนังสืออยู่ในมือเลยนะคะ แต่ว่าคุณครูโอสามารถเดาบริบทความหมายของคำได้ ก็เป็นอีกหนึ่งในการหาความหมายเหมือนกันใช่ไหมคะ ครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าบุญญาธิการเนี่ยที่ครูโอตอบจะถูกหรือไม่นะคะ มาดูพร้อมๆกันถูกต้องนะคะ ตอนนี้ผ่านไป2ข้อแล้วนะคะ นักเรียนปลายทางได้คะแนน2คะแนนจาก4คำนี้แล้วหรือยังนะคะ ต่อไปมาดูคำที่3นะคะคำว่าอาจินคุณครูโอคะคุณครูโอคิดว่าอาจินเนี่ยแปลว่าอะไรคะ จากที่ครูโอนะครับเคยสนทนาเกี่ยวกับคำว่าอาจิน เช่นทำจนเป็นอาจินทำแสดงพฤติกรรมนี้จนเป็นอาจิน เหมือนว่าทำบ่อยๆทำจนเป็นปกติทำจนเคยชินครับครูบอม เพราะฉะนั้นครูโอจึงขอตอบว่าอาจินนี้ก็คือความหมายนี้คือครับเป็นปกติแล้วก็เสมอครับครูบอมถูกไหมครับ คุณครูโอเนี่ยเดาว่าทำเป็นประจำทำเป็นอาจิน เพราะฉะนั้นคุณครูโอก็เลยตอบว่าเป็นปกติเป็นเสมอแน่นอนว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะนักเรียนปลายทางคนใดนะคะได้3คะแนนแล้วนั่นหมายความว่าไงคะครูโอ ข้อสุดท้ายก็ต้องถูก เพราะว่าเหลือคำตอบเดียวแล้วนะครับ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเหลือเพียง1คำตอบนั่นหมายความว่าถ้าใครตอบถูก3ข้อแล้วในสไลด์นี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูคำว่าอ่างขนางนะคะ แปลว่าอะไรคะครูโอ แปลว่าเขินอายครับครูบอมที่ได้เต็มทุกข้อเลย ค่ะ เมื่อนักเรียนทราบความหมายของคำแล้วตอนนี้เราเรียนกันไปกี่คำแล้วคะคุณครูโอ ถ้าก่อนหน้านี้4ค่ะก่อนหน้า4 นี้ ค่ะ 4บวก4เป็น8ครับ แล้วเรียนตอนนี้นักเรียนจะได้คำศัพท์จากเรื่องสังทองตอนกำเนิดภาษาไปแล้วทั้งหมด8คำนะคะต่อไปเรามาดูกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะต่อไปนี้นะคะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะออกเป็นกลุ่มละ4คนคะเพศได้นะคะชายหญิงก็ได้คะความสามารถก็ได้ตามแต่ความสมัครใจของนักเรียนนะคะแต่ครูบอมขอเพียงข้อเดียวก็คือแบ่งเป็นกลุ่มละ4คนเท่านั้นค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะครูบอมให้เวลานักเรียนทำ10 นาทีนะคะเหมือนเช่นเคยนะคะคือให้นักเรียนหาคำศัพท์จากวรรณคดีนะคะเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังหาให้ได้มากที่สุดนะคะอย่าลืมนะคะถ้าหาได้แล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้ไว้นะคะเวลา10 นาทีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้ค้นคว้าหาคำศัพท์กันแล้ว นักเรียนปลายทางของคุณครูบอมเนี่ยค้นหาคำศัพท์ได้ทั้งหมดกี่คำระหว่างที่นักเรียนไปค้นคว้าหาคำศัพท์นะคะที่ครูบอมให้เวลาไป10 นาทีเนี่ยครูบอมและครูโอก็ไปหาคำศัพท์มาเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าครูบอมนำคำศัพท์คำว่าอะไรมาบ้างครูโอพร้อมดูด้วยกันไหมคะ พร้อมแล้วครับ นักเรียนปลายทางพร้อมหรือยังคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะดูครูบอมขึ้นหัวข้อว่าค้นคว้าหาความหมายเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยเปิดไปที่ท้ายเล่มนะคะเล่มหนังสือมันจะมีคำศัพท์พร้อมความหมายบอกนะคะให้นักเรียนดูคำที่ครูบอมกำหนดให้นะคะแล้วก็ไปเปิดหาความหมายดูคำแรกคำว่าอะไรคะครูโอคำแรกคำว่ากันดารครับกันดารคำที่สองคำว่าจุติคำที่สามโฉงเฉงสามโฉงเฉงค่ะสี่ทวินและห้าทับหกนาวาครับคำที่เจ็ดค่ะนงครานครับคำที่แปดไพรสันคำที่เก้าคำว่าอะไรคะคำว่าสกลครับสกลนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูทีละหนึ่งคำนะคะครูบอมจะขึ้นให้ทีละหนึ่งคำหลังจากนั้นให้นักเรียนไปค้นหาความหมายจากท้ายเล่มนะคะของบทเรียนนะคะดูคำแรกตอนนี้นักเรียนเห็นไหมคะคุณครูโอนี่แอบเปิดหนังสือใหญ่เลยนะคะคุณครูโอเริ่มก่อนนักเรียนไม่ได้นะคะถือว่าผิดกติกานะคะต้องทำไปพร้อมๆกันนะคะดูคำแรกค่ะคำว่ากันดารครูบอมให้เวลา10 วินาทีค่ะเริ่มหาคำว่ากันดารค่ะคุณครูโอเจอยังคะครูโอหาแล้วไม่มีครับไม่มีจริงๆเหรอคะคุณครูโอถ้านักเรียนเจอก่อนคุณครูโอทำไงคะเนี่ยก็ให้คะแนนนักเรียนก่อนครูโอหาไม่เจอเลยครับไม่เจอจริงๆเหรอครูโอเดี๋ยวถ้านักเรียนไม่เจอนะคะเดี๋ยวมาดูความหมายของคุณครูบอมนะคะว่าครูบอมนำมาว่าอะไรกันดารนะคะแปลว่าลำบากแปลว่าแห้งแล้งคำนี้ไม่มีในหนังสือเรียนใช่ไหมคะไม่มีครับถ้าไม่มีนักเรียนต้องทำไงคะครูโอนักเรียนก็อาจจะเปิดดูจากพจนานุกรมใช่แล้วค่ะจดดูนะคะเปิดจากพจนานุกรมและหลังจากนั้นต้องทำไมด้วยคะจดบันทึกใช่ไหมคะครูโอใช่ครับถ้าคำศัพท์ไหนไม่มีในหนังสือเรียนให้เปิดพจนานุกรมแต่ถ้ายังไม่มีนักเรียนไม่มีพจนานุกรมอยู่ในมือนะคะก็ให้นักเรียนทำไมคะจดบันทึกจากสิ่งที่คุณครูสอนลงในสมุดเรียนวิชาภาษาไทยนะคะต่อมาคำที่สองค่ะครูโอคำว่าจุติจุติแปลว่าอะไรคะจุติหาก่อนนะครับมีเวลาแค่10 วินาทีเองนะคะครูโอเจอไหมคะเจอแล้วครับจุติแปลว่าอะไรคะคุณครูโอจุติแปลว่าเคลื่อนจากภพหนึ่งไปเกิดอีกภพหนึ่งครับดูนะคะจุตินะคะแปลว่าเปลี่ยนสภาพการกำเนิดนะคะนักเรียนอาจจะงงเปลี่ยนสภาพการกำเนิดคืออะไรนะคะจริงๆแล้วหลายๆคนจะเข้าใจว่าคำว่าจุติแปลว่าเกิดแต่ความจริงแล้วนะคะคำว่าจุติเนี่ยแปลว่าตายเช่นเทวดานะคะหมดบุญบนสวรรค์นะคะก็จุติลงมาเกิดเป็นบนโลกมนุษย์นั่นหมายความว่าเทวดาเนี่ยตายนะคะตายจากสวรรค์แล้วกลับมาเกิดบนโลกมนุษย์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าเข้าใจผิดว่าจุติแปลว่าเกิดนะคะจุติแปลว่าอะไรคะครูโอแปลว่าตายครับนักเรียนจุติแปลว่าตายนะคะคำที่3ค่ะครูโอคำที่3อ่านว่าโฉงเฉงครับ10 วินาทีค่ะโฉงเฉงเจอแล้วครับครูบอมเจอแล้วคุณครูโอเจอแล้วนักเรียนปลายทางของครูบอมเจอหรือยังคะนักเรียนเจอหรือยังครับนักเรียนเจอไหมคะคุณครูโอช่วยบอกนักเรียนได้ไหมคะว่าโฉงเฉงแปลว่าอะไรโฉงเฉงแปลว่าเอ็ดอึงเป็นทำนองเกะกะเกเรครับโฉงเฉงแปลว่าเสียงดังแต่ว่าเป็นไปในทางเกเรนะคะคำที่4ค่ะคำว่าทวินวันนี้ครูบอมเฉลยมาแล้วครูโอเพราะฉะนั้นคำนี้ก็ไม่ต้องหาสิคะตามจริงครูโอรู้อยู่แล้วเพราะว่าครูโอเนี่ยทวินหาเพื่อนเป็นประจำนะครับครูโอมีความทวินหาเพื่อนอยู่ไกลครูก็จะคิดถึงเพื่อนจริงไหมคะเนี่ยเพื่อนจริงไหมคะเพื่อนจริงครับเพื่อนจริงๆนะคะต่อไปดูคำที่5คำว่าทับเนี่ยถ้าครูโอคะ
ระหว่างที่ครูโอหาความหมายเนี่ยครูบอมสงสัยว่าทับเนี่ยมันใช่เหมือนว่าเราล้มทับเพื่อนอย่างนี้ไหมคะ มันก็น่าจะแปลได้หลายความหมาย น่า นะค จะ รับ แปลได้หลายความหมายเพราะฉะนั้นนักเรียนช่วยครูบอมหาได้ไหมคะว่าคำว่าทับเนี่ยแปลว่าอะไรอย่าลืมนะคะ ข้อละ10 วินาที ครับนักเรียนหาแข่งกับครูโอได้เลยนะครับ มันจะแปลว่าล้มทับเพื่อนไหมครูบอมเข้าใจมาแบบนี้ค่ะครูโอ ครับเจอแล้วครับ แต่ไม่ได้แปลว่าล้มทับกันห แล้วแปลว่าอะไร ทับซ้นกัน คะ นแปลว่าอะไรแต่ที่อยู่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนารู้สึกเรียกว่ากระท่อมนะครับ กระท่อม ทับถ้าเป็นคำว่าทับในเรื่องของสังทองตอนกำเนิดพระสังนั่นจะแปลว่าก ระท่อมครับ งั้นครูบอมก็ต้องจำใหม่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ทำความเข้าใจเรื่องใหม่ค่ะคำที่ 6 นาวา นาวา จะแปลว่าอะไรนะ นักเรียนปลายทางลองช่วยกันหาได้ไหมคะ ครูโอเคยฟังเพลงหนึ่ง ค่ะ นะ มันร้องว่าลอยล่องลำนาวา ลำนาวาอะไรที่เราลอยล่องได้ก็น่าจะเป็นน้ำ ค่ะ ครูจึงขอตอบว่านาวาแปลว่าน้ำแต่ไม่น่าจะถูกมั้งไม่แน่ใจ นาวาแปลว่า เรือ เนี่ยเห็นนักเรียนเห็นไหมคะเมื่อสักครู่เนี่ยครูโอเห็นคำว่านาวาปุ๊บครูโอตอบเลยครูโอไม่ได้เปิดหนังสือ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากมั่นใจจริงๆว่าเราตอบคำนี้ถูกหรือไม่ จะต้องเปิดหาความหมายให้ดีเสียก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบตอบนะคะครูโอ ครับ ต่อไปค้นหาความหมายไปแล้วทั้งหมด 6 คำนะคะ ส่วน3 คำที่เหลือนะคะ เดี๋ยวครูบอมจะเฉลยให้เลยนะคะดูคำที่ 7 นะคะคำว่านงคลานนะคะนงคลานเนี่ยจะแปลว่านางงามนะคะคำที่ 8 นะคะคำว่าไพศาลแปลว่าอะไรคะคุณครูโอ แปลว่าแนวป่าครับ และคำสุดท้ายคำที่ 9 สกลแปลว่าอะไรคะครูโอ แปลว่าสากลครับ ตอนนี้นะคะในช่วงแรกนะคะเราได้คำศัพท์ไปแล้วทั้งหมด 8 คำนะคะ และตอนนี้อีก 9 คำเป็นเท่าไหร่แล้วคะครูโอ เป็น 17 คำครับ นักเรียนเห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้คำศัพท์ในบทเรียนจากเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังไปแล้วทั้งหมด 17 คำนะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูบอมจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะมาดูกิจกรรมของเรานะคะค้นความรู้สู่ความหมายนะคะให้นักเรียนทำใบงานที่ 1 เรื่องการอธิบายความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนนะคะโดยค้นหาความหมายของคำจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำและใบความรู้ที่1นะคะครูบอมกำหนดเวลาในกิจกรรมนี้ไว้ทั้งหมด10 นาทีนะคะต่อไปมาดูนะคะอันนี้เป็นใบความรู้ที่1ซึ่งครูโอและครูบอมนะคะได้รวบรวมคำพร้อมทั้งบอกความหมายให้แล้วก็คือถ้านักเรียนคนไหนไม่มีหนังสือเรียนนะคะหรือหาจากในหนังสือเรียนไม่เจอสามารถดูจากใบความรู้ที่1ได้นะคะเพราะครูโอและครูบอมรวบรวมมาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของใบความรู้ที่1นะคะนักเรียนจะเห็นว่ามีคำแล้วก็มีความหมายด้วยนะคะนักเรียนดูตัวใบงานนะคะใบงานที่1เรื่องการอธิบายความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนนะคะครูบอมจะมีช่องมาให้เป็นช่องคำศัพท์นะคะแล้วก็เว้นว่างไว้แล้วก็ความหมายแล้วก็เว้นว่างไว้จำนวนทั้งหมด10 คำด้วยกันเพราะฉะนั้นนะคะครูบอมให้นักเรียนค้นคว้าหาความหมายจากวรรณคดีเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังทั้งหมด10 คำนะคะพร้อมทั้งบอกความหมายด้วยแค่10 คำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคำที่ไม่ซ้ำกับที่ครูบอมและครูโอยกตัวอย่างนะคะซึ่งเวลาในการทำงานในครั้งนี้10 นาทีครับ
หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมค้นคว้าหาคำศัพท์ในบทเรียนแล้วนะคะนักเรียนปลายทางของครูบอมได้คำว่าอะไรบ้างคะนักเรียนอย่าลืมนะคะบันทึกให้เรียบร้อยนะคะเขียนให้ถูกต้องทั้งคำศัพท์และความหมายนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจได้อย่างถูกต้องนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตั้งคำถามสรุปบทเรียนกันใช่ไหมคะครูโอครับครูบอมเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำถามของครูบอมคือคำถามว่าอะไรนะคะคำถามของครูบอมนะคะก็คือนักเรียนสามารถค้นคว้าความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนวันนี้ได้จากที่ใดบ้างนะคะคุณครูโอคะเราจะสามารถค้นคว้าหาความหมายได้จากที่ใดบ้างคะครับสำหรับการค้นคว้าหาความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนนะครับก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับข้อที่1นักเรียนนะครับสามารถเปิดดูจากในส่วนของการอธิบายคำศัพท์ในส่วนท้ายเล่มนั่นเองครับนักเรียนในหนังสือเรียนนะครับก็จะมีการอธิบายความหมายของคำศัพท์อยู่ส่วนท้ายเล่มอยู่แล้วนะครับอันนี้คือวิธีการที่1วิธีการที่2ถ้าเราไม่มีหนังสือเรียนนักเรียนสามารถเปิดพจนานุกรมนะครับนักเรียนฟังดีๆนะครับสามารถเปิดพจนานุกรมดูความหมายของคำศัพท์ได้และวิธีการที่3นะครับถ้าไม่มีหนังสือเรียนไม่มีพจนานุกรมนักเรียนสามารถนะครับที่จะคาดเดาจากสภาพแวดล้อมหรือบริบทของประโยคได้ครับนักเรียนค่ะที่สิ่งที่ครูโอบอกนะคะก็คือวิธีการค้นคว้าหาคำศัพท์ในบทเรียนนะคะวิธีที่1คือค้นหาจากด้านหลังของหนังสือเรียนนะคะความหมายและ2ค้นคว้าจากพจนานุกรมหรือ3นะคะถ้านักเรียนไม่มีทั้งหนังสือเรียนและพจนานุกรมสามารถคาดเดาจากบริบทของคำได้ค่ะครูบอมครับในยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีถ้านักเรียนนะครับหรือห้องเรียนใดมีอุปกรณ์นะครับเทคโนโลยีเช่น iPad หรือคอมพิวเตอร์นักเรียนนะครับสามารถเข้าเว็บไซต์พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสภานะครับซึ่งจะต้องเป็นปีล่าสุดด้วยปีพุทธศักราช 2554 ซึ่งนักเรียนสามารถค้นหาคำศัพท์ได้เช่นเดียวกันครับครูบอมแล้วถ้าครูบอมไม่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่กับตัวครูบอมมีแค่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเงี้ยใช้ได้ไหมคะครูโอใช้ได้ครับซึ่งก็จะง่ายและรวดเร็วด้วยครับค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเรื่องของหลักการอธิบายคำศัพท์ในบทเรียนอีกครั้งนะคะว่าต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะสำหรับในข้อที่1คือนักเรียนจะต้องทำไงคะครูโอนักเรียนจะต้องอ่านสำรวจคำครับค่ะเพื่อดูว่าคำศัพท์ในเรื่องนั้นมีความยากน้อยเพียงใดนะคะต่อมานะคะให้นักเรียนรวบรวมคำศัพท์ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนที่เราได้ทำกันไปแล้วครูบอมให้นักเรียนรวบรวมคำศัพท์แล้วนะคะข้อที่3คือค้นหาความหมายอันนี้เราก็ทำแล้วใช่ไหมคะครูโอใช่ครับแล้วก็ข้อที่4คือให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่ได้มาถอดคำประพันธ์นะคะครูโอคะบทเรียนครั้งต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรกันคะครั้งต่อไปนะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยกลองจากเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังครับค่ะต่อไปนะคะเมื่อนักเรียนทราบบทเรียนที่จะเรียนต่อไปแล้วเราจะมาดูสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะคือ1ใบความรู้ที่2เรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยกลองเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังค่ะและนักเรียนนะคะจะต้องเตรียมใบงานที่2เรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยกลองเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังก็ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะคะและ3สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ครูโอลืมนำมาวันนี้คืออะไรคะครูโอหนังสือวรรณคดีลำนำนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่5ใช่นักเรียนอย่าลืมเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูบอมบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นใบงานใบความรู้นะคะสามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้ที่ไหนคะครูโอได้ที่ www.dltv.ac.th ครับแล้วต้องเข้าไปที่รายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่5ด้วยใช่ไหมคะใช่ครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะครูบอมก็ฝากนักเรียนไว้นะคะนักเรียนถ้านักเรียนมีเวลาว่างนะคะสามารถค้นคว้าหาคำศัพท์เพิ่มเติมหรืออ่านบทเรียนมาล่วงหน้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทำไมคะครูโอสำหรับวันนี้ก็เราก็ต้องทำไมคะลาไปก่อนถูกไหมคะวันนี้สวัสดีค่ะ